พี่น้องชาวไทยบัดนี้ธรรมชาติรักเราเกินกว่าที่จะรับได้คือน้ำท่วมเกือบทุกจังหวัดทางภาคอีสานใกล้จุดปีจิตแล้วสุดท้ายน้ำมันก็เลยเอ่อท่วมในเขตเมืองอย่างหนักอย่างท่วมขังได้รับความเสียหายเยอะมากจอดไว้เฉยๆหนีกันไม่ทันจริงๆดูสิคะไปถึงภาคใต้บางส่วนไปซ้ำไปเอาละขอเชิญชวนทุกท่านเชื่อว่ารับรู้ทางข่าวสารกันอย่างทั่วถึงแต่ไม่รู้ว่าจะไปรวมศูนย์ตรงไหนเชื่อเหลือเกินว่าท่านอยู่ใกล้อำเภอใกล้จังหวัดไหนก็ไปที่นั่นแต่ถ้าเห็นว่าที่หนึ่งท่านใกล้และสะดวกคือวัดชลประทานวัดชลประทานได้จัดแพ็คเข้าของที่เก็บไว้จากที่ญาติโยมมาบริจาคข้าวสารอาหารแห้งแม้พอรู้ว่าพี่น้องทางภาคอีสานเราลำบากก็เลยร่วมกับทางอำเภอปากเกร็ดและทางจังหวัดนนทบุรีท่านผู้ว่านิสิตเนี่ยเป็นผู้ที่ใครทุกข์ไม่ได้ใครเดือดร้อนไม่ได้ก็จะรวมพี่น้องชาวจังหวัดนนเนี่ยทำกองทัพขับเคลื่อนนำสิ่งที่เรียกว่าไปช่วยชีวิตพี่น้องให้เขาได้รับความปลอดภัยและอิ่มกายอิ่มใจจนได้นอกจากที่มารวมที่วัดนี้ที่วัดนี้ก็จะไปร่วมปฏิบัติตามมติของมหาเถรสมาคมรวมของไปไว้ที่วัดยานนาวาก็จะนำไปถวายที่นั้นอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งมีลูกศิษย์ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมันสะดวกในการที่พอมีน้ำร้อนใส่เข้าไปแล้วก็บริโภคได้ทันทีแต่ท่านอย่าบอกว่าอ๋อแล้วขอน้ำท่วมจะเอาไฟที่ไหนมาต้มน้ำไม่ต้องห่วงพี่น้องชนบทนี่พาชีวิตรอดมาเขาพึ่งตัวเองขอให้มีของที่ไปปรุงไปจัดเถอะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พวกอาหารสำเร็จรูปที่ทำแล้วเป็นประโยชน์คุณพลพัฒนรารัตวันชัยทุ่มเทมากเลยเอาทั้งกูดังเลยบอกหลวงพ่อขอให้พี่น้องเราไม่อดไม่อยากพอใจแล้วกูดังมันหายไปทั้งห้องก็ไม่เป็นไรก็เลยได้บรรทุกเป็นรถ6ล้อบ้าง10ล้อบ้างในการที่จะนำสิ่งเหล่านี้มามอบให้กับทางจังหวัดมอบให้กับทางวัดยานนาวาซึ่งพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณท่านนี่เรียกว่าใครทุกข์ใครยากใครลำบากเมื่อไรเนี่ยเป็นภาระเลยอ่ะจะนำข้าวของทั้งหลายไปส่งพี่น้องทราบข่าวว่ากองคาราวานไปแล้วหลายกองแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเติมเข้าไปอีกนั้นใครทราบถ้าอยู่ใกล้วัดยานนาวาก็ไปที่นั้นถ้าอยู่ไกลเห็นว่าสะดวกที่วัดชลประทานวัดชลประทานตั้งรับแล้วก็ช่วยดูแลสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้เนี่ยให้ถึงมือผู้กำลังทุกข์ยากเชิญพี่น้องทั้งหลายขอช่วยเสียสละกันคนละเล็กคนละน้อยใครมีข้าวสารเอาข้าวสารมาใครมีอาหารแห้งเอาอาหารแห้งมาใครมีจตุปัจจัยที่จะเดินทางสะดวกก็เอามาเอามามั่นใจว่าจะรักษาทรัพย์สินของท่านได้อย่างสมบูรณ์และบริสุทธิ์พร้อมจะให้ถึงมือผู้เจ็บผู้ป่วยอย่างแน่นอนเจริญพร